ดีใจมากๆวันที่10ได้ยังอยากเจอน้องอยากเจอทุกคนเช่นกันค่ะจริงๆนับวันรอวันที่10เลยวันที่6นี้ก็ได้เจอกันนะคะถ้าเกิดว่าไปงานทีสิทธิ์ของเบลอินเมียนมา have a miss fan ค่ะ really thank you พอตอนที่เคยรักใครสักคนมากๆรู้สึกอะไรก็ดูพิเศษไปหมดเลยค่ะใช่คือจริงๆแล้วมันเป็นแบบถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราไม่คือแบบถ้าเกิดให้พูดแบบติดตลกนิดนึงก็อาจจะแบบว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ชอบคนนั้นแล้วอะแล้วพอเรามองย้อนกลับไปกับสิ่งที่เขาทำอะเราอาจจะมองเขาเสลอก็ได้ทุกคนเพราะฉะนั้นน่ะมันของแบบนี้มันอยู่ที่สายตามองมันอยู่ที่เลนที่เราใส่ว่าถ้าแบบโอเคถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราถอดเลนนั้นไปเราก็อาจจะมองว่าเขาเสลอเราก็อาจจะมองว่าเอ้ยก็ไม่ได้ขนาดนั้นเห็นไหมล่ะฉันอยากไปเจอมาจิแต่พอไม่ได้รักกันแล้วก็นึกถึงช่วงเวลาที่มันพิเศษนั้นอยู่บ่อยๆค่ะมันก็เป็นเรื่องของอดีตอะทุกคนแบบว่าบางคนก็อาจจะแบบว่าพูดว่าแบบเขาทำสิ่งนี้แย่มากแต่ว่าเมื่อก่อนเขาก็ดีแต่นั่นมันคือเมื่อก่อนเข้าใจไหมนั่นมันคือเมื่อก่อนที่เมื่อก่อนเขาไม่ได้ทำสิ่งที่มันเลวร้ายเท่านี้คนเราในวันนี้อาจจะไม่ใช่คนเมื่อปีที่แล้วอาจจะไม่ใช่คนเดิมเมื่อ2 ปีที่แล้วบางทีคนเราแค่เดือนเดียวก็เปลี่ยนไปได้วันเดียวก็เปลี่ยนไปได้ใจคนเราเปลี่ยนไปได้ทุกวันทุกเวลามีแต่ความรักของพ่อกับแม่มีแต่ความรักของหมาของแมวมีแต่ความรักของเพื่อนที่คือฟ้ารู้สึกว่าแบบความรักของโลกปัจจุบันมันซับซ้อนมากแบบมันซับซ้อนขึ้นทุกวันทุกปีทุกพศมันเริ่มแบบหายากกันมากขึ้นอันนี้แบบส่วนตัวแต่ว่าบางคนก็อาจจะมองว่าหาได้ง่ายเหมือนเช่นเหมือนก็อาจจะหาได้ง่ายเหมือนเดิมอะไรเงี้ยอันนี้ไม่มั่นใจแต่ว่าสำหรับฟ้ามันค่อนข้างที่จะซับซ้อนขึ้นในทุกพศในทุกเลขพศที่มันเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าบางทียิ่งอายุมากขึ้นเข้าใจคำว่าหาแฟนได้ยากขึ้นเลยอะเพราะว่าอย่างฟ้ากับเพื่อนในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเสียงสูดดมแบบโล่งจมูกตาม ใช่ไหมล่ะมันแน่นไงบูคือหาคนใหม่แล้วลืมคนเก่าไม่ได้เลยก้าวออกมาไม่ได้เลยไม่ได้เริ่มต้นเลยคือถ้าเป็นฟ้าอะไรที่เราเสียไปแล้วเราได้สิ่งใหม่มามันย่อมดีกว่าอันเก่าเสมอไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งแต่ยังไงก็ตามเราไม่สามารถหาคนเดิมได้ที่ไหนบนโลกอีกแล้วแต่ว่าโอเคแบบเราเสียเขาไปแล้วยังไงเราได้อะไรที่ดีกว่ากลับมาเช่นเดียวกันครับเป็นกำลังใจให้นะเต็มปอดไหมไม่ฟ้าคืออันนี้โปรยเซียนไม่รู้ได้จากไหนแต่ว่าปกติฟ้าจะดมเป็นถ้าเกิดว่าเป็นอันเล็กนะจะดมเป็นเปปเปอร์มินต์ไม่ก็หงไทยแต่ว่าอันเนี้ยใกล้มือสุดเพราะว่าปกติจะยัดใส่กระเป๋าไปข้างนอกแต่ว่าอันเนี้ยมันอยู่หัวเตียงไงคือทุกอนูของห้องฟ้าเนี้ยจะมีแต่ยาดมเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน มีแต่ตุ๊กตาใช่ไหมแล้วก็มียาดมคือเดินไปไหนของห้องก็จะมีกระตุกกระจิกมียาดมหมดเอาก้นชินจังมาดมสิก้นชินจังอยู่ค่อนข้างไกลแอบไกลวันนี้มีสาระไงล่ะแบบมันต้องมีลูกเล่นไงบางทีวันนี้เรามาไลฟ์1 ชั่วโมงมันต้องมีลูกเล่นไงเนี่ยคนดูลดแหละเห็นไหมล่ะ โอเคเราน่าจะไปเป็นยูทูบเบอร์แนวเล่าเรื่องความรู้สึกกันได้เลยนะคะคือจริงๆแล้วอะฟ้ารู้สึกว่าฟ้าไม่สมควรที่จะไปสอนใครเลยเพราะว่าแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้เหมาะกันที่จะไปสอนใครเพราะว่าอาจจะไม่ใช่คนที่เหมาะสม
พอที่จะสอนทุกคนหรือว่าแบบแนะนำหรือว่าแชร์อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีคนเยอะมากที่แบบมีประสบการณ์มากกว่าที่มี mindset ที่ดีกว่าที่มี logic ที่ดีกว่าเยอะมากแต่อาจจะแค่แบบพูดคุยกันแลกเปลี่ยนเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นคนที่สนิทกันในนี้มากกว่าครับตามเบลมาเก็บยาดมปะก่อนไม่ได้ดอเบลนี่คือรู้เลยว่าต้องมียาดมเบลนี่คือแบบรู้เลยเป็นคนที่จับแนวถูกมากว่าแบบว่าฟ้าวันนี้กินหวานหรือยังถ้าไม่กินชาไทยก็ต้องกินอะไรมาสักอย่างหรือแล้วก็แบบฟ้ากินข้าวอิ่มหรือเปล่าถ้าเกิดฟ้ากินข้าวไม่อิ่มฟ้านอนหลับพอไหมถ้าฟ้านอนหลับไม่พอมียาดมหรือเปล่าวันนี้ติดแห่ไหมเบลจะถามตลอดว่าแบบครบหรือเปล่าถ้าวันนี้ไม่ครบขาดอะไรเป็นพิเศษไหมถ้าขาดปุ๊บเบลจะพยายามจัดแจงทุกอย่างให้มันเบาที่สุดสำหรับฟ้าเพราะว่าจะเป็นคนที่แบบช่วงหลัง ไม่ใช่ช่วงหลังคือจริงๆก็น่าจะเป็นมานานแล้วแต่ว่าแบบช่วงหลังมันน่าจะเอ็กซ์ตรีมเกินสำหรับแบบตารางนอนสำหรับเรื่องของการลดน้ำหนักแล้วก็แบบกินหวานน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบก็จะมีแบบฟิลวีนบ้างอะไรบ้างค่ะพี่แพรฟ้าคนดูรถแต่หนูยังไม่หายไปไหนนะคะดูรถวันนี้มีดูรถอะไรอะครับวันนี้มีงานแข่งเหรอวันนี้มีรายการแข่งเหรออิจฉามีคนเทคแคร์คือจริงๆแล้วว่าเบลน่าจะเป็นคนที่รู้มากๆฟิวอวดมากจริงเหรอมันดูอวดขนาดนั้นเลยเหรอเบลก็คือรู้ทุกอย่างเพราะว่าแบบบางทีก็จะแบบมีสะบัดออกมาบ้างบางทีมีแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่รู้ตัวไงบางทีมันก็ต้องเช็คให้ครบบางทีแบบวันไหนติดแฮอย่างเงี้ยคือเมื่อก่อนฟ้าจะเป็นคนที่ติดแฮเยอะมากทุกคนจำตอนที่แบบปีที่แล้วฟ้าไปผมสั้นได้ไหมก็มีกัดฟันนิดหน่อยใช่ทุกคนจำเมื่อปีที่แล้วที่ฟ้าผมสั้นประมาณนี้ได้ไหมคือฟ้าติดแฮจนผมฟ้ายาวเท่าปัจจุบันนะแล้วแบบฟ้าต้องติดแฮเช้าถึงเย็นเพราะว่าไม่เซฟที่ตัวเองผมสั้นใช่ไหมบวกกับว่าเวลาไปออกงานก็ต้องยาวตลอดก็ต้องติดแฮตลอดอย่างเงี้ยแล้วมันกลายเป็นว่าแบบมันไม่สบายหัวแล้วทุกวันนี้ไม่อยากติดแฮเลยถ้าเกิดว่าไปทำใจไปต่อผมได้นะก็จะไปต่อแหละแต่มันทำใจไม่ได้มันทำใจไม่ได้แบบว่าแต่ว่าแบบลำบากจริงตอนที่ต้องติดแฮร์คือมันแบบเจ็บหัวตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบพยายามที่จะทานหวานเยอะๆ นอนให้เพียงพอเมทที่ให้เคดูแลใช่ตอนนี้เริ่มไม่ชอบการทำผมแล้วค่ะใช่ไหมนี่คือแบบพอทำบ่อยๆแล้วมันต้องแบบมันต้องเมนเทนตลอดใช่ไหมคะทำไมวันนี้ทิ้งน้องโดเพราะว่าวันนี้ฟ้าไปรถติดแถวบรรทัดทองอะคือวันนี้ไปเพจเอ็กซ์โปมาใช่ไหมแล้วก็มาทานก๋วยเตี๋ยวร้านประจำอยู่ตรงข้ามกับสวนจุฬา100 ปีค่ะตรงเลยเจวันมาหน่อยแล้วฟ้าก็แบบรถติดอยู่ตรงนั้นนานมากทุกคนแบบติดแบบชั่วโมงนึงอะกว่าจะถึงบ้านอะอยากเจอจิ๋วมาเร็ววันที่10เธอสรุปอะไรอะสรุปถ่ายกันจนไม่เป็นจริงถ้าหนูอยู่20พี่ฟ้าจะอายุเท่าไหร่คะวันนี้หนู12ใช่ไหมพี่ฟ้าน่าจะ32ทำไมใช่วันนี้เธอจะพกจิ๋วไปด้วยเหรอน่าจะไม่มาวันนี้น่าจะไม่มาดูแลขนาดนี้คือจริงๆคือถ้าเกิดชีวิตฟ้าขาดเบลนะฟ้าก็ไม่รู้แล้วว่าจะไปหาคนแบบเบลได้ที่ไหนเพราะว่าแบบคือฟ้ารู้เลยนะถ้าเกิดว่าฟ้าไปหลงป่ากับเบลเนี่ยคือไม่มีวันอดตายแล้วเราจะหาคนแบบนี้ได้จากที่ไหนกันล่ะ
คือคือถ้าเรื่องสกิลแบบการเอาตัวรอดในแบบเรื่องแบบพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องให้เบลเลยล่ะฟ้าก็อาจจะติดลมไปนิดนึงฟ้าก็อาจจะแบบว่ายอมตุยเลยล่ะยอมตุยอยู่ในป่าเบลล่อคนเดียวคือถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็คือยอมตุยเลยให้เบลเลยอ่ะก็คือให้เลยเหมือนหยินหยางแหละใช่ คือหยินหยางจริงๆคือแบบคือฟ้าจะเป็นคนที่แบบเน้นสบายแบบยังไงก็ได้คือจริงๆแค่500 เมตรฟ้าสามารถเรียกรถเพื่อที่จะไปได้ทุกคนคือแบบฟ้าไม่ชอบเดินเลยมันร้อนมันลำบากอะไรเงี้ยฟ้าจะไม่เดินไม่นะไม่เราจะไม่ทำอย่างนั้นแต่เบลเดินไปบอกฟ้าเดินหน่อยเบลบอกฟ้าเดินก็เลยก็ได้ และนี่นะทุกคนยังแบบที่ช่วงหลังไม่ค่อยได้ไปถ่ายรูปอะเพราะว่าช่วงหลังๆอะเวลาที่ไปถ่ายรูปอะมันก็จะมีธีมของมันแล้วก็ต้องนัดธีมกันก่อนที่จะถ่ายรูปใช่ไหมแล้วพอถ่ายปุ๊บเราก็ต้องเดินไงแล้วเพราะช่วงหลังอากาศมันร้อนก็อาจจะต้องเบรกเรื่องการถ่ายรูปไปก่อนเราก็ต้องถ่ายเองเราต้องถ่ายเองไปก่อนเราต้องแก้สถานการณ์หน้างานไปก่อนเพราะว่าถ้าเกิดให้เราต้องมาเดินถ่ายรูปตอนนี้บางทีแบบเดิน2-3 ชั่วโมง4-5 ชั่วโมงเนี้ยฟ้าเคยเดินถ่ายรูปกับเบล5 ชั่วโมงคือแบบเบลที่ว่าอึดอะเบลยังบ่นอะฟ้าก็แบบคือวันนั้นจำได้ว่านาฬิกา Apple Watch ขึ้นว่าเดิน19,000แล้วทุกคนแบบมันเกินไปสำหรับฟ้ามากคือฟ้าแบบแค่เดินวันละ2,900ก็ถือว่าเก่งแล้วอะคือทุกคนเดินมา2,900วันละฟ้าเก่งมากแล้วนะแล้วฟ้าต้องมาเดินเป็น19,000อะฟ้าต้องมาเดินเป็น19,000แบบทุกคนเดินนิดนึงแบบเบลก็แบบเบลฟ้าเดินI want to see you and Bebel soon. You can see us on Bebel birthday event ค่ะชิโร่เดินหน่อยแบบไม่เราจะไม่ทำอย่างนั้นทุกคนแบบมันโหดร้ายเกินไปสำหรับฟ้าแบบคือนะอย่างถ่ายซีรีส์ถ่ายละครอะไรเงี้ยมันยังเต็มที่ก็แค่ร้อนแต่มันไม่ต้องเดินเต็มที่ก็แค่ร้อนกับง่วงแบบว่าแล้วก็ต้องจำบทเฉยๆมันก็ไม่มีอะไรเต็มที่ก็แค่ร้อนกับง่วงแล้วก็เดินเปลี่ยนชุดเฉยๆแต่มันไม่ต้องเดินเป็นโลอย่างนั้นมันไม่ต้องเดินแบบ19,000ทุกคนแค่นั้นก็ดีใจแล้วแต่ว่าแบบถ่ายรูปมันต้องเดินถ่ายรูปต้องเดินแล้วก็อะไรนะเยอะแบบเยอะ so handsome นิชา thank youชิโร่ไม่เดินชิโร่จะม้วนเป็นสายไหมคือถ้าเกิดกิ้งได้กิ้งไปแล้วล่าสุดงานอะไรวะงานอะไรวะจำไม่ได้แล้วอะแต่จำได้ว่าแบบมันไม่น่าใช่งานแต่ฟ้าน่าจะไปเที่ยวแล้วแบบว่าเหมือนฟ้าน่าจะไปเที่ยวที่ไหนสักที่หนึ่งคือก็ไม่ได้ออกแนวเที่ยวแต่ออกเป็นฟิลมันแบบจำเป็นต้องไปแบบงานเป็นงานที่เอารถไปโชว์อะไรเงี้ยแล้วฟ้าก็เลยจำเป็นต้องไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเอารถไปแล้วเหมือนเป็นฟิลแบบร้อนร้อนมากร้อนแล้วต้องเดินคือถ้าเกิดไม่เดินก็ไม่ได้ก็จะแบบมีแต่ผู้ใหญ่เราก็ต้องอยู่บนรถเราก็จะอยู่บนรถก็ไม่ได้เราก็ต้องเดินร้อนแบบทุกคนร้อนแบบเหมือนโลกใบนี้จะแตกก็เน้นคำว่าจำเป็นต้องไปใช่เน้นคำว่าจำเป็นต้องไปทุกคนมันร้อนแบบอยากกระโดดลงน้ำทะเลตรงนั้นอะแต่กระโดดน้ำทะเลก็ร้อนอีกไม่ได้เลยอะแบบไม่นะไม่เราจะไม่ทำดำอย่างดีเลยจะฟ้องเพราะว่าดำขึ้นจริงคือถ้าเกิดว่าใครเจอตัวจริงฟ้าแบบหลังจากมกราคมกุมภามีนาน่าจะเดือนมีนา
ถ้าเกิดใครเจอฟ้าหลังจากมีนาทุกคนจะรู้เลยว่าฟ้าดำขึ้นเยอะมากแบบฟ้าดำแบบไม่พอผิวก็จะก็แบบดูไม่ได้เลยล่ะคือดำขึ้นแบบทุกคนแบบไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคือแต่ว่าฟ้าเป็นคนไม่ได้ซีเรียสเรื่องดำอยู่แล้วเพราะว่าอย่างตอนที่ซาวเช็คของงานสงกรานต์ที่สยามก็ไม่ได้ใส่เสื้อคลุมเพราะว่าแบบเป็นคนไม่ได้กลัวแดดแต่ว่าแค่กลัวร้อนเป็นคนไม่ได้กลัวร้อนขนาดนั้นแต่ว่าไม่ชอบเดินแค่นั้นแหละ ไม่ชอบเดินด้วยไม่ชอบออกกำลังกายเป็นศูนย์คือทุกวันนี้แบบแม่เป็นห่วงฟ้ามากว่าแบบฟ้าแบบทำไมฟ้าไม่ออกกำลังกายเลยมันแบบเดินบ้างไหมเนี่ยไปออกกำลังกายบ้างไปแบบสรุปพี่ฟ้าเป็นเมจริงไหมก็อาจจะเป็นเมจแต่ว่าเป็นเมจแบบ ทำไมอะพี่ฟ้าชอบผู้หญิงนะแต่พี่ฟ้าแค่ไม่ชอบออกกำลังกายพี่ฟ้าไม่ชอบให้มันร้อนพี่ฟ้าอยากให้พี่เบลดูแลไม่ได้หรอ สิ่งที่ไม่ชอบที่สุด1เดินไม่ใช่อาจจะออกกำลังกายอาจจะต้องเขียนว่าออกกำลังกายเมนุ่มนิ่ม ไม่นะไม่เคกล้ามโตก็คือต้องให้เลยบิวแล้วบิวนี่เขาเล่นกล้ามแล้วค่ะทุกคนแบบไม่เราจะไม่ทำอย่างนั้นกันอีก10 นาทีทุกคนไวกว่าที่คิสมากๆเลยล่ะอีก10 นาทีเรามาล้ำลากันดีกว่า ขอโทษทุกคนนะคะที่ต้องให้มานั่งฟังบ่นอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ดีใจมากๆนะคะที่วันนี้คนไทยเยอะวันนี้คนไทยมานั่งคุยกันเยอะแล้วก็มีคนที่น่ารักหลายคนเลยขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์กัน Can you bless me on my birthday tomorrow โอ้ขอให้เป็นวันเกิดที่ดีนะคะขอให้เป็นปีละกันขอให้ทั้งปีมีแต่ความสำเร็จขอให้ที่สำคัญเลยก็คือขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้มีแต่คนรักเยอะๆไม่เกิดอุบัติเหตุเมจะโมดโคจะเคะ อะไรอะคือจะเถียงก็ไม่ได้เพราะว่าก็เป็นอย่างนั้นไปแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ จะทำยังไงก็ไม่ชอบออกกำลังกายลงไวจังพี่ชายเพิ่งเข้ามาฟังไม่มีโนติคือไม่เป็นไรนะเธอเดี๋ยวฉันแบบมองหาฉันก็ขึ้นมาใหม่เมะแคลแมวเคะเมะที่เหมือนเคะก็อาจจะใช่ ก็ไม่ชอบอากาศร้อนไม่ได้กลัวดำนะไม่ได้ห่วงสวยว่าแบบเดี๋ยวจะดำอะไรไม่เลยแค่ไม่ชอบที่มันไม่ชอบคนลำบาก ยอมรับสภาพนะคะใช่ยอมรับสภาพครับคือไม่ชอบคนลำบากมากๆคือเป็นคนไม่ชอบคนลำบากเลยคือแค่เดิน500 เมตรไม่เอาแล้วแบบอย่างน้อยเลยนะตากแดดก็ได้แล้วเขาเรียกมอไซค์อะไรอย่างเงี้ยอย่างล่าสุดที่ทุกคนเห็นว่าเป็นเซตที่ไปถ่ายวันสงกรานต์กับพี่เบลใช่ไหมแล้วก็ไปเดินถ่ายรูปที่สนามหลวงทุกคนไปถึงตอนประมาณ10 โมงก็ต้องไปถ่ายที่สนามหลวงถึงจำได้ว่า10ประมาณ11 โมงแต่แบบร้อนแบบร้อนโคตรจะร้อนแล้วประเด็นคือต้องใส่ชุดไทยแล้วคือชุดไทยฟ้ามันเป็นชุดไทยแบบชุดไทยขายาวแขนยาวแล้วชุดไทยมันเป็นชุดที่หนามากแล้วมันต้องมีการตัดเย็บที่แบบที่มันแน่นที่มันต้องแบบฟิตไปกับตัวอะไรอย่างเงี้ยงั้นเราเหมือนกันกับอะไรก็ได้แต่ขอสบายไว้ก่อนที่มันต้องฟิตไปกับตัวแต่ของพี่เบลเขาอาจจะเป็นแบบว่าเขาอาจจะเป็นสบายแล้วมันก็อาจจะเปิดข้างบนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยโหแบบวันนั้นนี่คือแบบไม่ขอเดินคือถ้าเกิดว่าคือแบบพี่ตะก้องเขาก็คงแกล้งแหละเขาก็แบบเขาคงจะแกล้งแบบว่าให้เดินหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วฟ้าก็แบบไม่อยากเดินอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดรู้นะว่าเขาจะพาเดินแบบไปถึงตรงนั้นนะฟ้าน่าจะเรียกรถแล้วก็ให้เขาจะส่งตัวนั้นแบบไม่เราจะไม่ทำแบบนี้คือแค่พูดถึงมันนั่งก็เหนื่อยแล้วอะร้อนมากยิ่งใช่ทุกคนแบบมันคือไม่อยาก
คือให้เลยอะคือไม่อยากจะบรรยายสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น แต่ว่ามันร้อนมากๆจริงๆอะคือแบบเป็นเซตที่ภูมิใจตัวเองมาก500 เมตรพี่ฟ้ามันไปได้มันไม่ได้ทุกคนแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนแบบว่ามีสิทธิ์ที่จะแบบเป็นโรคร้ายนะมีสิทธิ์ที่จะเป็นโรคร้ายนะทุกคนอย่าเป็นตัวอย่างนะอย่าเป็นเยี่ยงอย่างนะเพราะมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแต่สบาย ก็เลือกเอาแล้วกันว่าอยากมีสุขภาพที่ดีหรือสบายแต่ฝันเลือกสบายแล้วกัน ลองเปลี่ยนเป็นวิ่งแทนไม่เอาวิ่งก็ไม่ได้เดินไม่อยากจะเดินไม่อยากวิ่งอ่ะแค่ดึงสภาพก็หอยหาน้ำเย็นเลยว่าคือทุกคนกินจำได้ว่ากินเกลือแร่หมดไปหนึ่งขวดก็ยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันต้องอะล่ะคือมันต้องเติมความเย็นแต่คือแบบคือวันนั้นก็คือให้จริงแบบไม่ว่าจะแบกของหัวเหอเยอะเลยเยอะเลยทุกคนคะเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนแล้วก็ฝากเมาส์กับทุกคนลืมเลย ลืมเลยว่าต้องฝากซีรีส์โอเคค่ะทุกคนก็ฝากใต้เงารักของพวกเราด้วยนะคะก็เกิดเลยมาครึ่งทางแล้วไม่อยากให้จบเลยแต่เธอเท่มากเลยเสร็จนั้นนะจริงหรอขอบคุณนะบูคือก็ไม่อยากให้จบเลยค่ะซีรีส์แต่ว่าจบไวอย่างน่าใจหายนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วใจยังติดอยู่ที่แบบ EP 2 EP 3อยู่เลยแต่ว่าฝากด้วยนะคะสำหรับ EP 18ของอาทิตย์นี้แฮชแท็กของวันนี้คือใต้เงารักนะคะสามารถไปเล่นได้คีย์เวิร์ดของวันนี้คือ Shadow of Love EP 18ค่ะไปพูดคุยกันได้นะคะหรือว่าจะพูดคุย3 EP รวดใน EP ในแฮชแท็ก EP 18ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะไม่ได้ยินชื่อนี้นานมากใช่ไหมคิดถึงฉันใช่ไหมฟอร์มเวียดนามชินจาโอลาบราซิลก็ฝาก Shadow of Love ด้วยนะคะฝากใต้เงารักด้วยค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าวันหยุดยาวนี้นะคะใครยังไม่รู้ว่าแบบจะดูซีรีส์อะไรไม่มีแพลนว่าจะดูอะไรก็สามารถเข้าแอปแดงนะคะไปเข้า YouTube ไปดูได้ที่กองทัพ Channel นะคะกดใต้เงารัก Shadow of Love ค่ะสามารถดูได้ยาวๆได้เลยนะคะ18 ตอนค่ะเพราะว่าตอนนี้ออนแอร์มาแล้ว18 ตอนเนอะฝากด้วยนะคะทุกคนขอให้เป็นคืนที่นอนหลับฝันดีค่ะนี่ขอให้นอนหลับฝันดีนะคะถ้าเกิดว่าแบบว่าใครนอนไม่หลับก็แนะนำเป็น Ghost Radio สามารถช่วยคุณได้นะคะอันนี้ก็คือจากประสบการณ์จริงว่า Ghost Radio ช่วยได้จริง เพราะฟ้าจะใช้ของฟ้าอยู่ทุกคืนแบบคืนไหนไม่หลับไม่ง่วงและนอนเพราะจินตนาการแล้วมันต้องหลับถ้าเกิดไม่หลับก็คือจะต้องลืมตาแล้วต้องเจออะไรสักอย่างแน่เลยเพราะฉะนั้นต้องหลับบ๊ายบายค่ะทุกคนรักทุกคนนะคะ love you all เจอกันนะคะฝันดีค่ะขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะคะ thank you for all the gift love you good night